สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็จะหยิบลายนี้มาทำคลิปพาเพื่อนๆถักนะคะลายนี้หลายๆคนเรียกว่าลายไส้มะตูมหรือลายแมงมุมก็ว่าไปเนาะแต่เราจะใช้ชื่อคลิปว่าดอกบูหงานะคะเป็นชื่อดอกไม้และนี่ก็คือดอกบูหงานะคะลักษณะคล้ายๆกันค่ะเราชอบดอกไม้เนาะแล้วเพื่อง่ายต่อการค้นหาคลิปก็จะใช้ชื่อคลิปเป็นลายบูหงาเลยนะคะอันนี้ปรับมาจากดอยลี่ค่ะ ปรับดอยลี่มาเป็นคอเสื้อตัวนี้จะไม่ปีนมากจะไม่สูงมากนะคะเป็นลักษณะเหมือนกับใส่แล้วพอดีตรงช่วงคอต้นคอของเราพอดีเลยค่ะนี่นะคะตามภาพเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันค่ะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ถักในวันนี้นะคะเราเลือกเป็นไหมซันชายเส้นขนาด18ค่ะอันนี้300 กรัมนะคะเตรียมไว้ทำเสื้อนี่ประมาณ400-500 กรัมนะคะแต่อันนี้เรามี2ม้วนละ300 กรัมค่ะสำหรับไหมนะคะมีแม่ค้าขายในกลุ่มถ้าใครต้องการก็เข้าไปดูได้นะคะในกลุ่มรักงานโครเชต์หรืองานถักทั่วไปค่ะแล้วก็เข็มไม่มีเบอร์อีกแล้วที่ใช้ประจำก็แมทกับเส้น18ของเราก็จะ 1.5 1.25 ก็ได้นะคะแล้วก็มีตัวมาร์กหรือตัวงอค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีถักกันเลยเราจะขึ้นงานเป็นห่วงรอบคอตรงนี้ก่อนอื่นเราต้องรู้จักลายก่อนนะคะ1 ลายตรงนี้ใช้4ห่วง1 2 3 4นะคะเราจะเริ่มขึ้นตรงนี้ถักลงไปเสร็จแล้วเราค่อยมาตามเก็บริมคอเพื่อให้งานกระชับรอบคอเป็นทรงสวยงามนั่นเองค่ะ1 ลายตรงนี้มี4ห่วงเราจะใช้ทั้งหมด16 ลายนะคะ16คูณ4ก็เป็น64แต่เพราะว่าเราจะถักงานพลิกกลับไปกลับมาจนถึงช่วงแยกตรงนี้นะคะเราจะเพิ่มขึ้นมา1ห่วงเป็น65นะคะฉะนั้นเราจะถักห่วงเล็กๆทั้งหมด65ห่วงค่ะของไหมเป็นวงกลมเราจะถักโซ่4 1 2 3 4เสร็จแล้วพันเข็มนะคะปักลงโซ่แรกที่เราขึ้นงานดึงขึ้นมาปลดเราจะได้ห่วงเล็กๆแบบนี้ค่ะห่วงต่อไปเราจะถักแค่โซ่3 1 2 3เสร็จแล้วให้พันเข็มปักผ่าน2เส้นนี้นะคะดึงขึ้นมาปลด2แบบนี้ค่ะเราได้2ห่วงแล้วนะห่วงต่อไปเราจะใช้โซ่3หมดเลยนะคะผ่านแทง2เส้นแบบนี้1 2 3ก็มีแค่ห่วงแรกนะคะที่เราถักโซ่4ให้ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ครบทั้งหมด65ห่วงเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเราถักงานครบทั้ง65ห่วงแล้วนะคะให้เราติดมาร์กไว้ในห่วงแรกด้วยให้นับงานให้ครบทั้ง65ห่วงค่ะในแถวต่อไปเราจะพลิกงานกลับเราจะถักลงด้านโซ่นะคะอันนี้ด้านถูกเห็นไหมคะเป็นโซ่สวยงามแต่เราจะพลิกงานแล้วก็ถักลงด้านโซ่ค่ะแต่ด้านผิดให้เราเลื่อนเข็มมาหรือจุดกึ่งกลางนั่นเองเราจะขึ้นงานตรงนี้ในแถวที่2เราจะถักโซ่4 1 2 3 4 x ลงไป1 2 3 4เราจะถักโซ่ 4x ลงในทุกห่วงเลยนะคะจนถึงห่วงแรกถักไปค่ะให้สุดแถวเราถักแถวที่2มาจนถึงห่วงสุดท้ายตรงจุดที่เรามาร์กงานนะคะให้เช็คงานในแถวนี้เราจะได้ทั้งหมด64ห่วงค่ะต่อไปเราจะขึ้นงานแถวที่3เราจะขึ้นงานด้วยโซ่4เสร็จแล้วพลิกงานค่ะเราจะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวนะคะเราขึ้นงานด้วยโซ่4เสร็จแล้วให้พันเข็มลงในประมาณโซ่2นะคะลงในโซ่หรือในห่วงแรกตรงนี้ปลดค้างไว้ครั้งที่1ปลดค้างไว้ครั้งที่2ปลดค้างไว้ครั้งที่3เราจะจิ้มลงไปตรงจุดเดียวกันนะคะ3ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันจะได้เป็นเหมือนเม็ดข้าวโพดเล็กๆแบบนี้เราขั้นงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วให้เราพันเข็มแล้วก็ทำเหมือนเดิมเมื่อกี้นะคะจิ้มลงไปในห่วงถัดไปเลยค่ะแต่เราจะลงในโซ่นะ
เราจะถัก3 ครั้งแล้วก็รวบพร้อมกันได้2 เม็ดขั้นด้วยโซ่5นะคะเราจะถักแบบนี้จนสุดแถวค่ะขั้นด้วยโซ่5ใครไม่อยากปักลงในโซ่ก็ถักลงไปในห่วงก็ได้นะคะก็จะถักง่ายแต่เดี๋ยวเราจะถักให้ดูเห็นความแตกต่างค่ะถ้าถักลงไปในโซ่มันก็จะถักยากแต่ลงไปในห่วงมันจะถักง่ายนะคะแต่เพื่อนๆดูค่ะแล้วแต่คนชอบนะเราว่ามันปลายตรงเนี้ยมันงานกระจายนะคะแต่เราชอบแบบนี้มากกว่าเราก็จะถักแบบนี้นะคะหรือจิ้มลงไปในโซ่นั่นเองแล้วแต่คนชอบค่ะเราว่าจิ้มลงไปในโซ่นี่มันจะเป็นกระจุกสวยกว่านะคะถักได้2 แบบนะนี่ค่ะแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่5แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะไปจนสุดแถวนี่คือ1ช่วงลายจะได้4 เม็ดแบบนี้นะคะขั้นด้วยโซ่5ถักไปจนจบแถวค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักมาจนสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้เราจะถักโซ่1ค่ะแล้วก็พอ2 คอพอ2 คอตรงนี้ก็คือแทนโซ่4เหมือนส้นฝั่งนี้ที่เราขึ้นงานนั่นเองค่ะพอ2 คอลงไปนะคะตรงริมสุดตรงนี้เลยปลด2ปลด2ปลด2ตรงนี้ก็จะแทนโซ่4นะคะเหมือนกันกับฝั่งนี้แถวต่อไปแถวที่4ค่ะให้เราพลิกงานเราจะขึ้นงานด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6เราจะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวนะคะถักเหมือนเดิม F หรือพันเข็ม1 ครั้งนะคะปักลงไปในโซ่3ดึงขึ้นมาปลด2 ครั้งไว้ครั้งที่1ครั้งที่2ลงไปที่เดิมค้างไว้ครั้งที่3ปลด2เหลือ4 ห่วงรวบพร้อมกันแล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5พันเข็มค่ะปักลงไปในโซ่3ดึงขึ้นมาปลด2 ครั้งไว้ครั้งที่2ครั้งที่3แล้วก็รวบโซ่5แล้วก็พันเข็มปักลงไปครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3รวบทีนี้เราจะปักงานลงในนี้ด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ปักลงในโซ่3เลยนะคะนี่ค่ะแถวแรก1 2 3 4จะได้4 เม็ดแถวนี้จะได้3 เม็ดนะคะเราจะขั้นลายด้วยโซ่6จะขึ้นช่วงลายใหม่โซ่6 1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วก็ให้ถักเม็ดข้าวโพดลงในโซ่3นะคะ3 ครั้งรวบพร้อมกันในเม็ดข้าวโพดเราจะขั้นงานด้วยโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็ปักลงในโซ่3เหมือนเดิม1 2 3 4 5เม็ดที่3นะคะสำหรับช่วงลายที่2นี่ค่ะช่วงลายที่1นะ1 2 3แล้วก็ขั้นด้วยโซ่6ขึ้นฝั่งนี้โซ่6แล้วก็ลงเม็ดที่1เม็ดที่2เม็ดที่3ในนี้ขั้นด้วยโซ่5ต่อไปช่วงลายที่3ขั้นงานด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ให้ปักเข็มลงในโซ่3นี่นะคะจะขึ้นลายใหม่โซ่6แล้วก็เริ่มทำเม็ดข้าวโพดค่ะทำครบ3 เม็ดก็อย่าลืมขั้นลายด้วยโซ่6นะคะ
ถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดสุดท้ายเราถักมาจนถึงเม็ดข้าวโพดเม็ดสุดท้ายเราจะจบแถวด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วให้เรา x ลงในตรงโซ่4นะคะตรงแอบตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยของแถวที่แล้วประมาณนี้ไม่ใช่ตรงจุดรวบนะตรงแอบโซ่4ตรงนี้ x ลงไปเราจบแถวด้วยโซ่6เห็นไหมคะตอนขึ้นงานเราก็ขึ้นงานด้วยโซ่6จบแถวก็จบด้วยโซ่6แถวต่อไปค่ะเราพลิกงานเราก็จะถักย้อนกลับไปจนสุดแถวฝั่งนี้นะคะเราขึ้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วให้เรา x ลงในโซ่6นะคะแต่จุดกึ่งกลางโซ่6ไม่มีก็ให้กะเอาค่ะกะระยะเอาประมาณนี้นะประมาณโซ่3นี่แหละนี่แล้วก็โซ่7 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7ถักโซ่7แล้วก็ให้ถักเม็ดข้าวโพดลงในโซ่3นะคะ3หลักรวบด้วย F นะคะเม็ดที่1รวบคั้นด้วยโซ่5เม็ดที่2ลงไปแถวนี้จะได้เม็ดข้าวโพด2เม็ดนะคะในช่วงลายของเรานี่ค่ะแล้วก็ขั้นลายด้วยโซ่7เห็นไหมคะระวังนะตรงนี้เราขึ้นงานด้วยโซ่7 x ลงไปแล้วก็โซ่7เราก็มาทำเม็ดข้าวโพดแล้วขั้นด้วยโซ่5แล้วเม็ดข้าวโพดทีนี้เราก็จะถักโซ่7ลงในนี้กับลงในนี้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 x ลงไปตรงนี้1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x นี่จะขึ้นลายถัดไปก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดลงในนี้นะคะลงในโซ่5นี่1 2 3รวบในเม็ดข้าวโพดขั้นด้วยโซ่5แล้วก็เม็ดข้าวโพดอีก1เม็ดลงฝั่งนี้แถวนี้จะได้2เม็ดนะคะใน1ช่วงลายนี่ค่ะจะได้โซ่7 3ห่วงนะคะแล้วก็มาทำเม็ดข้าวโพดขั้นด้วยโซ่5ขั้นลายต่อไปก็โซ่7ลงในนี้กับลงในนี้1 2 3 4 5 6 7ปักลงไป1 2 3 4 5 6 7ครั้งที่2 1 2 3 4 5 6 7โซ่7ครั้งที่3นี่พันเข็มแล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดลงในช่องโซ่5เลยนะ3หลักรวบคั้นด้วยโซ่5ก็พันเข็มทำเม็ดข้าวโพดลงในช่องถัดไปนี่นะคะเสร็จแล้วก็ทำขั้นด้วยโซ่7ถักเหมือนเดิมนี่ค่ะวนไปจนสุดแถวเราถักมาจนถึงเม็ดข้าวโพดตรงช่วงลายสุดท้ายนะคะตรงนี้เราก็จะถักโซ่7 3 4 5 6 7ปักลงไปตรงโซ่3เราจะจบแถวด้วยโซ่3แล้วให้พันเข็ม2ครั้งหรือพอ2คอนะคะปักลงไปตรงที่ว่าจบแถวที่แล้วนะคะนี่ปักแทงผ่าน2เส้นดึงขึ้นมาปลด2ปลด2ปลด2ตรงห่วงริมก็จะเทียบเท่าโซ่7ค่ะเราขึ้นงานฝั่งนี้โซ่7ใช่ไหมคะตรงนี้เราก็จะจบโซ่3แล้วก็พอ2คอเทียบเท่าโซ่7นะคะเหมือนกันทั้ง2ฝั่งแถวต่อไปค่ะให้เราพลิกงานเราก็จะถักย้อนไปฝั่งนู้นนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วให้ปักลงในโซ่4ปัก x ค่ะโซ่7ครั้งที่1แล้วนะทีนี้ก็โซ่7ครั้งที่2นี่พันเข็มค่ะแล้วก็ปักทำเม็ดข้าวโพดอยู่บนนี้นะคะลงไปในโซ่3นี่3ครั้งรวบพร้อมกันครั้งที่1ครั้งที่2
รั้งที่3แล้วก็รวบในแถวนี้เม็ดข้าวโพดจะเหลือเม็ดเดียวนะคะทีนี้เราก็จะถักโซ่ 7x ลงในทุกห่วงตรงนี้1 2 3 4 5 6 7ให้ x ลงในโซ่4ครั้งที่1 2 3 4 5 6 7 x ลงไปในโซ่4ถัดไปเลยค่ะห่วงที่2 1 2 3 4 5 6 7ปักลงไปห่วงที่3โซ่7ครั้งที่4 1 2 3 4 5 6 7พอโซ่7ครั้งที่4เราพันเข็มเลยค่ะแล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะพันเข็มปักลงไปในโซ่3ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3รวบอยู่บนนี้ก็จะมีเม็ดข้าวโพดนะคะเหลือ1เม็ดเหมือนกันกับอันนี้ต่อไปจะลงฝั่งนี้เราก็ถักโซ่7ห่วงที่1ที่2ที่3ห่วงที่4จะมีโซ่7 4ห่วง1 2 3 4 5 6 7เราปักในโซ่4ปัก x ลงไป1 2 3 4 5 6 7ห่วงที่2 1 2 3 4 5 6 7ห่วงที่3 1 2 3 4 5 6 7พอห่วงที่4ก็พันเข็มทำเม็ดข้าวโพดเลยค่ะลงในช่องโซ่5ตรงนี้เราปักลงในโซ่3 F 3หลักรวบพร้อมกันนี่นะคะลายมันก็จะซ้ำๆกันทีนี้จะลงฝั่งนี้ก็ทำโซ่7 4ห่วงเหมือนกันค่ะลายเราเห็นยังไม่ค่อยชัดนะคะนี่มันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมขึ้นไปแบบนี้ดูภาพประกอบนะคะให้ถักไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะเราถักงานมาจนถึงห่วงสุดท้ายนะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ปักเข็มเข้าไป x ลงไปช่วงโซ่3นะคะจบแถวนี้ค่ะจบด้วยโซ่7 2ห่วงส้นฝั่งนี้ขึ้นด้วยโซ่7 2ห่วงเห็นไหมคะมันจะเหมือนกันให้สังเกตงานนะถ้าตรงนี้ผิดเดี๋ยวคอหลังเราไม่สวยในแถวถัดไปนะคะเราจะพลิกงานค่ะแถวนี้เราจะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ให้เรา x ลงไปในโซ่4 1 2 3 4 5 6 7 x ลงไปทุกห่วงเลยนะคะช่วงโซ่4เนี่ย1 2 3 4 5 6 7ในแถวนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเราจะถักโซ่ 7x วนรอบจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนจุดจบแถวค่ะเราถักมาจนสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็พอ2คอหรือพันเข็ม2ครั้งนะคะปักลงไปจุดรวบของแถวที่แล้วจบงานเหมือนแถวที่แล้วค่ะปลด2ปลด2ปลด2ตรงนี้ก็จะเทียบเท่าโซ่7นั่นเองทีนี้ดูส้นฝั่งนี้นะนี่ให้มันได้เหมือนกันแถวที่1แถวที่2แถวที่3เห็นไหมคะขึ้นต้นด้วยโซ่7ฝั่งนี้จบด้วยโซ่3แล้วก็พอ2คอก็จะเทียบเท่าโซ่7ค่ะเราวางงานให้ดูค่ะนี่คอของเราจะได้เป็นลักษณะนี้นะคะลายยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมตรงนี้เดี๋ยวเราแปะภาพให้ดูประกอบนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินขอจบไว้แค่นี้นะคะไว้ต่อกันใหม่ในดอกบุหงา EP หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ